ผู้หญิงจะเป็นโรคออโตอิมมูนมากกว่าผู้ชายนะเพราะว่าผู้หญิงเราถูกแรงกดดันเยอะมากต้องเป็นแม่ที่ดีต้องทำงานที่ดีต้องสวยตลอดเวลาต้องไม่แก่ต้องไม่ใช้อารมณ์ต้องห้ามพูดตามใจชอบต้อง everything นั้นแรงกดดันในสังคมมันหนักมากปูเลยบอกว่าผู้หญิงไม่ผิดที่จะเลือกตัวเองเอาแต่ใจบ้างก็ได้ทุกครั้งที่คุณปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันใช่จะมีโอกาสเข้ามาปูเคยบอกวุฒิครั้งสุดท้ายว่าถ้าไม่ใช่จะไม่ออกโซเชียลละเพราะว่าได้บทเรียนเยอะมากก็จริงก็ปูเขานั่ง private นะแต่งงานคือแบบโผล่มาเลยไม่มีใครรู้เพราะอะไรถึงอยากมีลูกเพราะปูมองว่ามันคงเป็นสิ่งที่เศร้าถ้าเราไม่ได้มีประสบการณ์นี้ในชีวิตใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับกดเลยครับกดสิครับกดยังครับกดหน่อยนะกดยังplease กดนะครับการได้มีโอกาสแต่งงานชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากตอนแรกนึกว่ามันจะเปลี่ยนเยอะนะเพราะว่าแบบ as you know มันเป็นเหมือนแบบเพราะอะไร it's such a big chapter ในชีวิตเรามันเป็นแบบอะไรที่พูดจะแบบยิ่งใหญ่มากแล้วตั้งแต่เด็กจนโตแบบเวลาคนเรียกว่าเนี่ยสามีภรรยา it sounds very formal แล้วปูเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ label สักเท่าไหร่ก็เลยอาทิตย์นึงก่อนแต่งงานก็ค่อนข้างเกรงนะแบบเฮ้ยจะแต่งแล้วหรอแต่พอวันต่อมาก็แบบทุกอย่างเหมือนเดิม he's my best friend เหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เข้าใจเราแล้วพองานทุกอย่างมันจบลงแบบแรงกดดันทุกอย่างมันก็จบลงก็กลับมาสู่ชีวิตปกติคือปูเคยบอกวุฒิครั้งสุดท้ายว่าถ้าไม่ใช่จะไม่ออกโซเชียลละเพราะว่าได้บทเรียนเยอะมากก็จริงก็ปูเขานั่ง private นะแต่งงานคือแบบโผล่มาเลยไม่มีใครรู้แล้วคนนี้ก็คือดูใจกันมานานพอสมควรจริงๆคุยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็มาคุยกันจีบกันจนก็แบบเนี่ยเป็นแฟนแล้วก็แต่งงานเขาเป็นคนนิ่ง opposite of me ปู very passionateเขาจะเป็นคนนิ่งๆชิลๆถ้าเปรียบปูเป็นไฟเขาเป็นน้ำอย่างเงี้ยมันก็เลยเข้ากันได้สิใช่ไหมใช่วินาทีไหนที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมจะอยู่กับคนนี้ไปนานๆละเอาจริงๆนะปูว่าตอนที่เขาใจเย็นกับทุกเรื่องเขาแฮนด์ลปัญหาด้วยการที่เขาเย็นเขายืนเคียงข้างเราตลอดเขาเป็นคนที่ไม่เล่นโซเชียลเขาไม่ได้อินกับวงการบันเทิง he doesn't have social media เลยไม่มี IG ไม่มี TikTok ไม่มีอะไรเลยและนั่นคือ point ที่เขาบอกว่าเขาอยู่แบบชีวิตมีความสุขเขาไม่เคยเปรียบเทียบตัวเองกับใครเขาอยู่ในโลกของความจริง he's very present แล้วพอเราเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเราคิดใจแบบเราต้องมีคู่แบบเนี้ยคนที่ไม่ได้อยากเกี่ยวอะไรกับตรงนี้เลยแล้วก็เจอใครก็ไม่ได้ตื่นเต้นเขาก็แบบyou know แบบแล้วไงอะไรเงี้ยแล้วพอเราเห็นถึงความคามความใช้ชีวิตมันเหมือนเขาเป็นครูสอนที่ดีสำหรับเราอะผมรู้สึกว่าเวลาเราหาคู่มันเป็นคู่ที่หนึ่ง we have to be compatible อยู่ด้วยกันได้แต่ก็ต้องเป็นคู่ที่กล้าปะทะในวิธีที่ constructive เช่นไม่เห็นด้วยเรื่องอะไรเราต้องสามารถคุยกันได้สิและเป็นตัวของตัวเองได้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้คนอื่นชอบไม่เราเปลี่ยนเพราะว่าโอเคมันต้อง adapt ไปเนาะคนเราเป็นคู่กันมันต้อง adapt ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีคู่ที่เราคุยกันและแก้ไขปัญหาในเชิงที่พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ในเชิงบวกเดนนั้นไม่ใช่คู่เราปูว่าปูกับเขาสามารถคุยกันได้ตลอดแล้วที่อยู่บอกว่าอยู่คุยกันถึง next step ไปหมดแล้วเพราะว่าการมีครอบครัวการมีลูกก็คุยกันหมดแล้วก็คุยนะคะคุยใช่ว่า accountability ของทั้งคู่เป็นยังไงแล้วว่าถ้ามีแล้วจะอยู่ประเทศไหนจะใช้ชีวิตยังไงก็คุยกันก็เคลียร์หมดเลยทุกอย่างเคลียร์ปูเป็นคนI'm a planner เป็นเพื่อนปูใช่รู้อยู่เป็น planner I'm very แบบปุ๊บแบบแต่เหตุผลก็เพราะว่าทุกอย่างคือ communication บางทีคนเรามีปัญหากันก็เพราะว่าไม่สื่อสารเพราะกลัวว่าถ้าสื่อสารออกไปเขาจะไม่เข้าใจเราหรือเราจะดูไม่ดีเราจะฟังเห็นแก่ตัวแต่จริงๆแล้วว่าความรู้สึกเราit's valid จะผิดหรือถูก it's valid คู่เราก็ต้องฟังแล้วบางทีการที่ได้พูดออกมาได้แปลนออกมาปูก็ได้ยินตัวเองพูดออกมาแล้วปูก็ว่ามันก็หรือมันฟังดูเกินไปปะวะหรือแบบมันฟัง reasonable อะไรเงี้ยมันจะได้วางถูกอาจจะไม่ได้ว่าอยู่เป็นคนที่ต้องมีลูกหรือไม่มีลูกนะตอนแรกในชีวิตคิดว่าไม่ได้ actuallyเมื่อก่อนไม่เคยอยากมีแต่ในวันนี้อยากมีเพราะว่า it's intentional แล้วมันเจตนาที่จะมีที่อยากมีเพราะอะไรถึงอยากมีลูกเพราะปูมองว่ามันคงเป็นสิ่งที่เศร้าถ้าเราไม่ได้มีประสบการณ์นี้ในชีวิตเหมือนปูเกิดมาไม่อยากมองกลับไปว่าอายุ85แล้วI never experienced การเป็นแม่
หรือได้เลี้ยงคนคนหนึ่งแล้วปูก็คิดว่าที่ผ่านมาที่ไม่อยากมีเพราะปู prioritize อาชีพปูมองว่าอาชีพเราสำคัญที่สุดปูมองว่าการเอาตัวรอดการแข่งขันมันคือสิ่งที่สำคัญตัวเขาเองก็เหมือนกันจริงๆเขาก็อายุเยอะกว่าปู12 ปีเนาะเขาก็โสดมาโดยตลอดก็เหมือนกันเป็นคนที่มีวินัยในการทำงานสูงตรงเนี้ยเรา relate มากเราคุยกันรู้เรื่องมากว่าเขาบ้างานปูก็บ้างานแต่2คนก็พูดว่าสิ่งเดียวที่แบบเราขาดตอนเนี้ยในชีวิตก็คืออะไรคือการที่เอา value ประสบการณ์บทเรียนทุกอย่างที่เรามีในชีวิตเนี่ยมาสอนมนุษย์เล็กๆคนหนึ่งแล้วปูว่าปูไม่ได้คิดว่าต้องมีแบบ3 4 5 คนไม่คนเดียวก็ ก็เป็นสิ่งที่วางแผนไว้ในอนาคตแต่ไม่ใช่ใน near future ยังไม่ได้คิดจะมีปีหน้า แต่อะไรสำคัญที่สุดสำหรับยูตอนนี้ ตอนนี้คือความสุขเพราะว่าสุดท้ายแล้ว last time we saw each other เป็นช่วงที่ปูโดนจะได้เคยโดนข่าวหนักๆ and I was like so paranoid แต่ปีนี้เป็นปีที่แบบไม่รู้อะไรเกิดขึ้นเหมือนหลังบทสัมภาษณ์นะ I really don't care anymore แบบใครจะพูดอะไรเลยพูดไปเลยแบบไม่สนแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับปูตอนนี้คือการใช้ชีวิตแบบมีความสุขและความสุขนั้นคือการไม่เป็น people pleaser แล้วเมื่อก่อนปูอ่ะใครขออะไรปูทำหมดเลยพี่วูดดี้เคยเป็นไหมใครทำอะไรก็แบบได้เพราะไม่อยากดูเป็นคนไม่ดีใช่เพื่อนก็เยอะเหลือเกินมาก่อนเป็นฝูงเลยเอาใจทุกคนไม่ว่างเหนื่อยแค่ไหนก็ไปกินข้าวด้วยเพราะกลัวว่าเขาจะไม่ชอบเรากลัวว่าเขาจะพูดลับหลังตอนนี้ I really don't care เอาตัวเองมีความสุขเพราะมันไม่ผิดการที่เลือกความสุขตัวเองถูกพอเราอายุเยอะขึ้นเรา value การแทนที่มันเป็น quantity อ่ะไม่ต้องมีเพื่อน10 คนเจอกันปีละแบบ20 ครั้งแต่มีเพื่อนไม่กี่คนแล้วเจอกันทีทานข้าวกัน5 ชั่วโมงแล้วคุยกันเรื่องที่มันดีต่อใจจริงๆอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ปู value แล้วทุกวันนี้เมื่อก่อนปูก็จะ value ว่านู่นนี่นั่นแบบอะไรก็ไม่รู้มั่วๆไปหมดเลยแต่ตอนนี้สำหรับปูคือ no งานที่ดีต่อใจมี value กับเราจริงๆเราไปปูจะถามตลอดไปแล้วไปบ่อยมันก็ช้ำจะไปทำไมเหนื่อยก็เหนื่อยเพื่ออะไรแต่ถ้าเป็นงานที่แบบอุ๊ยน่าสนใจโอเคมันเป็น challenge ใหม่อยากทำก็คือตอนนี้ทุกอย่างคือจะบอกว่าเป็นยุคเอาแต่ใจของไปยาก็ได้ดีมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างที่มันดีต่อใจแล้วเอาแต่ใจเราก็สบายแล้วพอใจเราสบายชีวิตเราอยู่ยังไงก็ได้ละตอนนี้ถูกเพราะผู้อยากจะบอกว่าผู้หญิงหลายคนรู้ไหมทำไมผู้หญิงจะเป็นโรคออโตอิมมูนมากกว่าผู้ชายนะเพราะว่าผู้หญิงอ่ะเป็นเราถูกแรงกดดันเยอะมากต้องเป็นแม่ที่ดีต้องทำงานที่ดีต้องสวยตลอดเวลาต้องไม่แก่ต้องไม่ใช้อารมณ์ต้องห้ามพูดตามใจชอบต้อง everything นั้นแรงกดดันในสังคมอ่ะมันหนักมากปูเลยบอกว่าผู้หญิงบางทีอ่ะไม่ผิดที่จะเลือกตัวเองเอาแต่ใจบ้างก็ได้ it's okay to say no แล้วช่วงหลัง I find ว่ามันแบบมันมี power ในการบอกว่าno ไม่เป็นไรค่ะปูขอแบบ pass กันอันนี้ไม่ทำค่ะแล้วรู้ป่ะปูจะบอกเคล็ดลับอย่าง every time we say no to something we're saying yes to something else ทุกครั้งที่คุณปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันใช่จะมีโอกาสเข้ามาถูกต้องรู้ว่าตอนนี้ได้ข่าวมาว่าติดกาแฟมากเล่าซิว่ามันมาอย่างไงการติดกาแฟของยูเนี่ยก็คือจริงๆแล้ว as you know my husband ทำกาแฟเนาะbut that's separate โอเคสามีทำกาแฟใช่มีโรงงานกาแฟซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับอันนี้แต่ว่าทั้งวันทั้งคืนน่ะจะมี coffee nerd อยู่ข้างๆฉันจะบอกอันเนี้ยดีไม่ดีแล้วมีแบบอาราบิก้าต่างกับโรบัสต้ายังไงเมล็ดกาแฟจากบราซิลต่างจากอีธิโอเปียยังไงดาร์กโรสต่างจากไลท์โรสยังไงอยู่เป็นภรรยาอยู่ก็ต้องฟัง so here we go ตอนนี้ไอ้ก็เลยเป็น coffee snob นิดหนึ่งนะอ๋อเหรอรู้เรื่องหมดเลยโอ้ยรู้แล้วก็แอปทำเป็นว่าตัวเองรู้มาตั้งแต่ต้นแต่จริงแล้วนางเป็นคนสอนเองแล้วหลังจากนั้นก็คือคุณแอมซึ่งเป็นเพื่อนปูเอง she started a coffee brand แล้วเราก็แบบเหมือนไปทานข้าวกันบ่อยคุยกันนะ as you know เมื่อก่อน I'm a big supplement person เนาะปูเป็น very health nut ก็ปูก็กว่าจะผอมกับ L-carnitine Garcinia green tea extract แล้วปูก็บอกบางทีนะคุณแอม I'm like so bored ออกกำลังกายทีต้องกินอาหารเสริม10 เม็ด it's a lot ตับมันจะไม่ตับถูแล้วอีกอย่างพอปูเป็น PMDD คอร์ติซอลมีถามแพทย์เขาก็จะบอกว่าคอร์ติซอลสำคัญมากกับเอฟเฟกต์ของฮอร์โมนผู้หญิงแล้วคอร์ติซอลหลังจากความเครียดรวมถึงการดื่มกาแฟเยอะ
ก็จะทำให้คอร์ติซอลหลังซึ่งคอร์ติซอลหลังก็จะทำให้คนคิดว่าดื่มกาแฟ6 แก้วมันจะเผาผลาญนะ actually it's very bad for you นอกจากทำลายซิสเต็มข้างในทำให้แก่ทำให้คอลลาเจนทำลาย yeah everything is bad dehydrate ร่างกายอยู่ยังทำให้คอร์ติซอลในผู้หญิงอ่ะหลั่งแล้วจะทำให้แฟตตรงหน้าท้องกับต้นขามาหายากIt's like a fact yeah so คุณแอมก็เลยบอกว่า yeah I have a coffee ที่ซองเดียวมี green tea extract มีแบบ Garcinia มีแบบ a mix of Robusta Arabica ก็คือรสชาติดีกลมกล่อมทำจาก stevia ก็คือแย่หวานไม่มีน้ำตาลสูญไขมันมี like all these ส่วนผสมที่ usually is in a supplement แต่อยู่ใน health coffee อยู่ในซองเดียวและดื่มกาแฟแก้วเดียวกลมกล่อมดื่มง่ายแบบเวลาดื่มตอนเช้าปกติถ้ามัน empty stomach มันก็จะรู้สึกคลื่นไส้นิดนึงแต่อันเนี้ยมันคือ easy อ่ะซองเดียวเอาอยู่แล้วอยู่ดื่ม2 ซองไอ้ว่าอยู่ก็เอาอยู่ทั้งวันแล้ว3 ซองอยู่ just crazy just 2 ซอง I think is enough you know แล้วการดื่ม2 ซองนี่ของยูเนี่ยสิ่งที่มันได้มันคืออะไรคนอาจจะรู้ well 1 I feel balanced in the morning แบบตื่นมาแล้วรู้สึกอิ่มท้องแล้วแบบสมองแบบคลิกตื่นมา coffee มันสำคัญนะบางทีเราตื่นมาพี่ดื่มกาแฟป่ะก็จะตื่นมาอยู่นี่สมองทำงานเลยปรึบแล้วตื่นมาปุ๊บเราต้องมีอีเมลจะอ่านอะไรก็ทำก็ดื่มกาแฟรู้สึกเฟรชไปออกกำลังกายสมองทำงานแล้วปุ๊บก็จะอิ่มไปถึงกลางวันจริงๆเพราะมันเป็นรสชาติกลมกล่อมมันทำให้ช่วยแบบกาแฟ is also helps you like it suppresses your appetite คาเฟอีนเนี่ยมันก็จะไม่ได้หิวไงใช่ซึ่งบางทีถ้าเกิดว่ายูอยากไม่คิดว่าคนเรามันต้องกินวันละ 3-4 มื้อหรอกไม่ต้องคือมันกินมนุษย์ไม่ถูกสร้างมาเพื่อกินขนาดนั้น we were cavemen อันนี้เราแค่ว่าสมัยนี้เขาแค่มันเป็นกติกาที่สากลยอมรับเองว่าต้องมี breakfast lunch dinner แต่ในความเป็นจริงอยู่เลือกกินตอนไหนก็ได้ที่อยู่จะกินที่เมื่อไหร่ที่ร่างกายอยู่หิวว่าตื่นมาตอนเช้าบางทีเดี๋ยวนี้กินกาแฟแล้วก็ไม่ได้กินเลยจนกระทั่งบ่ายแล้วก็เห็นได้เลยว่าสิ่งที่มันตามมาก็คือไอสามารถควบคุมน้ำหนักไอได้ดีมากเพราะว่าบางทีเราต้องกินเนี่ยโดยที่เรายัดเข้าไปแล้วบางทีมันแคลอรี่มันเกิดจริงคือจริงๆแล้ว ancestors เราอะ caveman is a hunter and gatherer นะก็คือจะมี fasting period นานมากเพราะว่าเขาต้องแบบเอา energy store เพื่อจับหาอาหารพอเขาทานก็คือทานเฉพาะตอนหิวแต่ในยุคเราอะเรากินจุกจิก and wonder ว่าทำไมเราเป็นเบาหวาน wonder ว่าทำไมเราเป็นโรคหัวใจทำไมเป็นมะเร็งเราก็แบบในยุคคนเนี้ยคนทานตลอดเวลาบางทีก็ทานเพราะเครียดด้วยปูก็เลยบอกว่าตัวช่วยที่ดีก็คือ just drink กาแฟวันละ2 แก้วเกินกว่านั้นปูว่าก็ไม่ดี it's not good for you กาแฟตัวนี้ชื่อว่าQrus Coffee เล่าซิถึง Qrus Coffee ก็คือเป็นของคุณแอมรัสสิการซึ่ง is my friend เองแล้ววันก่อนเราก็คุยกันมาเป็นปีแล้วเรื่องนี้ว่าพี่แอมทำกาแฟสิ she's like yeah ไอบอกว่าเราต้องทำแบบนี้ตอนแรกเขาก็มาทำสูตรแรกแล้วปุ๊กก็ว่า I don't know สูตรแรกยังไม่ถึงอ่ะ it was so okay พอปรับสูตรใหม่ it's really good แล้วแบบมันแบบอิ่มท้องนานมี energy มีพลังแล้วเพราะปูเป็น PMDD อ่ะเป็นแบบ I'm serious about this มากๆปูไม่ชอบให้ตัวเองรู้สึก jittery แบบมือสั่นใจสั่นอะไรเงี้ยit's not good เพราะมันดื่มกาแฟมันก็มีส่วนเอฟเฟกต์กับ mental health ด้วยนะสปูก็เลยบอกว่าต้องเป็นกาแฟที่ลดกลมกล่อมไม่มีน้ำตาลมีแบบ supplement ด้วยแต่ในเวลาเดียวกันไม่ทำให้ตัวเองแบบจิตรีจนพูดจาไม่รู้เรื่อง so she just came up with this coffee แล้วแบบปูก็ทำงานให้เขามาเป็นปีแล้วมันขายดีมากเลยcelebrate เนี่ย 100,000 ห่อก้อน yeah in one go 1 เดือนขายไป 100,000 ห่อว้าว I know I should be a partner I was like damn it จ้างเป็นพรีเซนเตอร์เอาเป็นหุ้นดีกว่า แล้วอุตส่าห์ไปบอกเขาด้วยนะบอกกล้องเลยนี่ไง I was like reconsider นี่ถามหน่อยว่ามาในวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสเอามาด้วยไหมแล้วถ้าเกิดคนที่เขาติดตามชมอยู่เนี่ยเขาสามารถได้รับอะไรพิเศษมาจากปูในวันนี้ก็จริงๆแล้วอ่ะปูก็คุยกับพี่แอมว่าwhat are you gonna do she's like it's a gift set thing ก็คือปกติอ่ะห่อนึงมัน590 บาทมีทั้งหมด5 ซองห่อหนึ่ง5 ซอง5 ซอง590 บาท590 บาทใช่แต่มันปีใหม่แล้วเขาก็เลยมีกิฟต์เซตพิเศษมันก็เลย12 ห่อมี60 ซองในกิฟต์เซต2 ห่อ12 ห่อ12 ห่อ yes 60 ซองใช่กินทานได้2 เดือนน่ะ you know หอมเลยฟิตเลย you know แล้วปัดจากราคา 7,080 บาททั้งหมดนี่ดึงเอาใหม่นะQrus Coffee 12 ห่อมี60 ซองทานได้2 เดือนปกติ 7,080 วันนี้ลดน่าจะสัก 5,000 มั้ยหรือว่า 1,290 บาทฮะ 1,290 บาท you heard me จาก 7,000 เนี่ยนะ yeah I know ใจดีเนาะก็คุณแอมเขาสวยและรวยไงอีกนิดก็ฟรีแล้วนะ I know but she doesn't care วันนี้ปูเลยบอกว่าจริงๆปูก็บอกเขานะว่าปูออกรายการครั้งนี้ปูบอกว่า
you know me and Woody we're not really hard sell people she goes don't ไอ้ก็บอกงั้นได้บอกเล่าเรื่องดีๆแล้วกัน งั้นคนที่ติดตามอยู่ก็ฟังปูแล้วนะครับคิดว่ารู้สึกว่าอยากลองชิมหรือว่าอยากลองก็ลองเปิดใจดูแล้วกันติดต่อได้ที่เบอร์อะไรแล้วก็มีรายละเอียดให้ไหมได้ก็มีค่ะก็คือ0993544999ค่ะ0993544999 and line at qserum 88 Q Serum 88 yeah because she's got skincare too Oh. she's kind of this like amazing businesswoman ก็คือมีครบวงจรมีหลายอย่างจริงชีเก่งนะของไม่ดีชีไม่ทำโอเคปกติห่อละ590 บาทนะครับ1ห่อมี5ซองเนี่ยในช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ที่ปูบอกมีกิฟต์เซตปีใหม่ Kira's Coffee นะครับเอาไว้มอบให้เป็นของขวัญให้คนที่คุณรักนะครับ Kira's Coffee 12ห่อซึ่งมีทั้งหมด60ซองเนี่ยทานได้2เดือนเต็มๆนะทุกคนปกติที่ปูบอก 7,080 บาทวันนี้เหลือแค่โอ้โห Amazing มาก 1,290 บาทนะครับใครที่สนใจก็สามารถสั่งได้นะครับที่หมายเลข0993544999ค่ะขอย้ำอีกทีนะคะ0993544999และ Line at qserum 88ค่ะก่อนมาเจอกับปูเมื่อกี้นี่ไอไปเจอแอนโทเนียมาและไอทราบมาว่าอยู่กับเขามีความหลังนิดนึงหรือเปล่านิดนึงก็คือเล่าให้ฟังหน่อยสิปี 2017 I got a DM from her แต่เขา DM มาแล้วก็บอกแบบเขาส่งรูปที่เขาไปช่วยองค์กรเกี่ยวกับเด็กเขาก็พิมพ์มาบอกว่าแบบเห็นพี่ปูทำงานสังคมแล้วเนี่ย it really like you know gives me inspiration to want to help other people แล้วเขาก็บอกว่า it's little steps go a long way something like that ที่เขาพิมพ์ปูไม่ได้เห็นข้อความนี้แต่ตอนเขาประกวดปูจะพิมพ์หาเขาจะ say you're an inspiration oh my god great job นึกออกปะก็เลยเข้าไปแล้ว2017 she wrote this so I ก็เลยรีบไปแบบ babe oh my god ไอเพิ่งเห็น แต่ว่าไอจะบอกอยู่ว่าตอนเนี้ย you're my inspiration so จริงๆแล้ว it's amazing ปูชอบแอนโทเนียมากเพราะปูรู้สึกว่าปูเชื่อนะเวลาคนเราต้องการอะไรมากๆอ่ะแต่ทำโดย with flow อ่ะไม่บังคับไม่แข่งขันตาของแอนโทเนียดูทำแล้วมีความสุขและปูว่าอันนั้นแหละมันคือความสวยงามที่มันจริงอ่ะIs this my gift? Yeah, it's real deal. See, and you get me to go home with you. โอ้ยปูกลับมาด้วย I know. แต่มันน่ารักนะ see, it's cute. อันนี้ก็คือเซตเลย Yes, and it's Robusta and Arabica coffee. เล่าซิเนี่ยเมื่อคุณเป็นแบบว่ากูรูแล้วเนี่ยโรบัสต้าและอาราบิก้ามันเป็นยังไง So actually แบบ Robusta is like a little bit stronger. มันจะแรง Yeah, and then it's a mix with Arabica, so it's actually a mixed blend, which makes it taste really good. อยู่พูดเป็นไทยซิเอาใหม่โรบัสต้าอาราบิก้ามันยังไงนะก็มันต่างกันไงอันหนึ่งมันจะเข้มกว่าและอันหนึ่งมันเบากว่าแต่เพราะว่าเขาผสมแบบเมล็ดกาแฟจากเวียดนามและจากบราซิลด้วยแล้วมันจะมีแบบcoconut creamer ข้างในด้วย so it's really tasty แล้วมี stevia ก็คือมันหวานแต่หวานจากแบบหญ้าหวานso it's really good ก็คือไม่มีน้ำตาลจริงๆสาบานได้เลยไม่ต้องไปซื้อกาแฟร้านกาแฟแบบ you know กาแฟพวกปูว่าปูก็เหมือนทุกคนอ่ะปูติดกาแฟเย็นข้างทางมันเย็นแล้วมันหวานอ่ะ so เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เลยชงอันนี้แล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็เอาหลอดอันเดียว amazing